ผ่านได้จะลุยแล้วครับบ้านนี้สะดวกสบายละครับหลังจากเข้าว่านเอารถมาเกตครับนี่ก็เอารถกระบะเข้าได้นะครับ ผ่านได้จะลุยแล้วครับบ้านนี้สะดวกสบายละ